배프카티 60배 นะคะ 니은 명사 수식 นะคะ รูปขยายคำนามแสดงอธิการนะคะคำกริยามีตัวสะกดอื่นคำกริยาไม่มีตัวสะกดดีอื่นนะคะโอเคยกตัวอย่างเช่น불고기ที่กินเมื่อวานอร่อยจริงๆค่ะเป็นรูปอดีตนะคะครูเมื่อกี้อธิบายว่าถ้าเวลาก็เวลามาก่อนใช่ไหมคะ불고기ที่กินเมื่อวานอร่อยจริงๆเวลาตรงไหนคะเมื่อวานตรงนี้เห็นไหมก็เลย어제มาก่อนนะคะเวลามาก่อน어제 불고기ที่กินขยาย불고기ใช่ไหมคะ어제 먹은 불고기 어제 먹은 불고기가 어로이 찡찡 어제 먹은 불고기가รูปอดีต 정말 찡찡ก็คือ 정말 นะคะรูปอดีต 맛있다 어로이รูปอดีต 맛있었어요 맛있었어요 อ่านได้ไหมคะ 어제 먹은 불고기가 정말 맛있었어요 어제 먹은 불고기가 정말 맛있었어요 ยากหรือเปล่าคะพอได้ไหมโอเคประโยคที่สองนะคะซีรีส์เกาหลีที่ดูเมื่อวานสนุกค่ะอันนี้ก็เรื่องเดียวกับข้างบนนะคะซีรีส์เกาหลีที่ดูเมื่อวานมาก่อนใช่ไหมคะ어제 그렇게 안 핀나카 어제ซีรีส์เกาหลีที่ดู뭐예요 어제ก็ต้องใช้รูปอดีต 어제 본 한국 드라마가 어제 본 한국 드라마가สนุกรูปอดีตก็คือ 재미있었어요 재미있었어요 어제 본 한국 드라마가 재미있었어요 어제 본 한국 드라마가 재밌었어요โอเคประโยคที่สามนะคะเป็นรูปที่ไทยที่นำสันค่ะเป็นรูปที่ไทยที่นำสันค่ะถ้ามีสถานที่ก็สถานที่มาก่อนใช่ไหมคะ조금 어려워요วันนี้ยากหรือเปล่าคะพอได้ไหมนำสันก็คือภูเขานำสันนะคะนำสัน남산에서ที่남산에서รูปที่ไทยก็뭐예요ไทยขยายรูปนะคะ 남산에서 찍은เป็นรูป사진이에요 남산에서 찍은 사진이에요 남산에서 찍은 사진이에요 พอได้ไหมคะ 남산에서 찍은 사진이에요โอเคต่อไปนะคะเพลงที่ฟังตอนเช้าเป็นเพลงเกาหลีค่ะเพลงที่ฟังตอนเช้าเป็นเพลงเกาหลีค่ะโอเคตอนเช้ามาก่อนใช่ไหมคะตอนเช้าก็คือ아침에ฟังที่เพลงฟังขยายเพลงใช่ไหมคะ아침에 들은 노래는 아침에 들은 노래는 เป็นเพลงเกาหลี 한국 노래예요. 아침에 들은 노래는 한국 노래예요. 아침에 들은 노래는 한국 노래예요. 아침에 들은 노래는 한국 노래예요. 오케이. คนที่เจอเมื่อวันเสาร์ที่แล้วคือคุณเชอินค่ะเมื่อวันเสาร์ที่แล้วก็คือ뭐예요เมื่อวันเสาร์ที่แล้วภาษาเกาหลีว่าอะไรคะวันเสาร์ที่แล้วก็คือมีใครรู้ไหมคะ지난 토요일นะคะ지난 토요일에เจอคนที่เจอก็คือ 지난 토요일에 만난 사람은 지난 토요일에 만난 사람은
เขาชื่อว่า 제인 นะคะ 제인, 쿤제인, 제인 씨예요. 지난 토요일에 만난 사람은 제인 씨예요. 말이 기한 빛같이 콩걸리 기한 제인 양이 나가. 지난 토요일에 만난 사람은 제인 씨예요. 네, 오케이, ต่อไปค่ะ อันนี้ยากหรือเปล่าคะ เราไม่ได้เตียงประโยคหนึ่งเดือนแล้ว นักเรียนเขียนยากใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ ตั้งแต่วันนี้ก็ฝึกเตียงประโยคนะคะ กีฬาที่เล่นเมื่อสุดสัปดาห์คือเทนนิสค่ะ เมื่อสุดสัปดาห์ก็คือ 지난 주말 ก็ได้ 주말 ก็ได้นะคะ ได้หมด 지난 주말 ก็ได้ 주말 ก็ได้นะคะ 주말에 จริงๆใช้ 지난 ก็ไม่ผิดนะคะ 지난 주말 ก็ได้ 주말에 เล่นที่กีฬาเล่นขยายกีฬาใช่ไหมคะ 주말에 한 운동은 그 테니스예요. 주말에 한 운동은 테니스예요. 주말에 한 운동은 테니스예요. 주말에 한 운동은 테니스예요. พอได้ไหม โอเคต่อไปนะคะซีรีส์ที่ดูเมื่อวานเป็นซีรีส์เกาหลีค่ะซีรีส์ที่ดูเมื่อวานเป็นซีรีส์เกาหลีค่ะ이거 어떻게 말해요? เมื่อวานมาก่อนใช่ไหมคะ 어제 ดูขยายซีรีส์ใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นรูปขยายคำนามแสดงอดีตการก็เลย 어제 본นะคะ 어제 본 드라마 어제 본 드라마는 시리즈 가올리 한국 드라마예요. 어제 본 드라마는 한국 드라마예요. 어제 본 드라마는 한국 드라마예요. 오케이. ต่อไปนะคะอาหารที่ทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือ비빔밥ค่ะโอเคเมื่อสัปดาห์ที่แล้วภาษาเกาหลีว่าอะไรคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วภาษาเกาหลีว่า뭐예요เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือ지난주ใช่ไหมคะ 지난주에 감치웰라ทำอาหารที่ทำขยายอาหารใช่ไหมคะถ้าเป็นรูปอดีต 지난주에 만든 음식นะคะ 지난주에 만든 음식은 그 비빔밥 밑도 사골래요 거래 이해요 지난주에 만든 음식은 비빔밥이에요 지난주에 만든 음식은 비빔밥이에요นะคะโอเคสนทนานะคะสนทนายาวนิดหน่อยค่ะยาวนิดหน่อยนักเรียนสามารถทำได้นะคะระหว่างเที่ยวได้เจอคนเกาหลีเยอะไหมคะเป็นยังไงบ้างเป็นรูปอดีตนะคะเป็นรูปอดีตนะคะก็조금 어려워요 약นิดเดียวค่ะ약นิดเดียวระหว่างท่องเที่ยวได้เจอคนเกาหลีเยอะไหมคะระหว่างท่องเที่ยวก็คือ뭐예요 여행하면서 아니 약นิดนึงหรือเปล่า여행하면서ได้เจอคนเกาหลีเยอะไหมคะ여행하면서 한국 사람을ก็ได้ 사람들을ได้หมดนะคะ한국 사람을ก็ไม่ผิดนะคะ 여행하면서 한국 사람을ได้หมด 여행하면서 한국 사람들을 เยอะไหมคะ많이โอเคก็คำกริยาอะไรคะเจอใช่ไหมคะเจอเยอะไหมคะ 많이 만났어요. 여행하면서 한국 사람들을 많이 만났어요. เป็นยังไงบ้างคะเป็นรูปอดีต 어땠어요? 여행하면서
한국 사람들을 많이 만났어요. 어땠어요? ตอบว่าค่ะเน่ คนที่เจอที่เกาหลีทุกคนใจดีค่ะ อันนี้เป็นขยายใช่ไหมคะ อันนี้ถ้าเห็นสถานที่มาก่อนใช่ไหมคะเน่ 한국에서 คนที่เจอขยายคนใช่ไหมคะ 한국에서 만난 사람은 ก็ได้ 사람들 ก็ได้ ถ้าเจอหลายคนก็คือ들นะคะ 한국에서 만난 사람들 ทุกคน 모두 ใจดี 친절했어요. 친절했어요. 착했어요. 다이 못 나가. 친절했어요. 거다이. 이렇게. 네, 한국에서 만난 사람들 모두 친절했어요. 이렇게. 캉본 나가. 여행하면서 손타나 나가. 여행하면서 한국 사람들을 많이 만났어요. 어땠어요? 네, 한국에서 만난 사람들 모두 친절했어요. 네, 한국에서 만난 사람들 모두 친절했어요.